นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องหัวใจในสายลมนะครับ Dangerous Romance นะครับ EP ที่1นะครับผมเรื่องราวนะครับผมของความรักนะครับระหว่างตัวกังหันและสายลมนะครับผมกับคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเลยกับคนที่ขยันเรียนน้อยมากๆนะครับผมแต่ฐานะต่างกันแล้วต้องมาเจอกันเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เป็นการแสดงของเพิร์ทกับชิมอนด้วยนะครับที่2คนนี้ได้เข้ามาคู่กันในเรื่องแรกนะครับผมที่2คนนี้โคจรมาเจอกันเดี๋ยวลองดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วก็ระหว่างบางคนบอกว่าดราม่ามากๆแน่เลยบางคนบอกว่ามันต้องมีความเป็นคอมเมดี้หน่อยๆแหละเราไม่รู้เลยนะครับผมดูจากเทรลเลอร์เหมือนเทรลเลอร์จะหลอกเราหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันครับผมกับ EP ที่1นะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV แล้วก็ทางวิวที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับหัวใจในสายลม Dangerous Romance EP ที่1ครับไปเลยคุณคิดว่าคนเราเท่ากันไหมครับแน่นอนคนเราต่างกันไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิดหน้าตาผิวพรรณหรือแม้แต่สังคมที่เราอยู่ผมหวังแค่ให้เด็กอย่างพวกเราได้มีโอกาสทางสังคมที่เท่ากันแต่ไม่เลยยิ่งบ้านจนโอกาสในชีวิตก็น้อยลงตามไปด้วยส่วนคนที่บ้านรวยตอบเอครับพวกนั้นแค่ไหลไปตามกฎเกณฑ์ของสังคมก็ประสบความสำเร็จได้แล้วเพราะความต่างแบบนี้แหละผมถึงอยากทิปตัวเองขึ้นไปแต่เมื่อขึ้นมาถึงจุดหนึ่งโชคชะตาก็ดึงเราลงมาที่เดิมอีกคุณคิดว่าคนเราเท่ากันไหมครับ
หัวใจเนี่ยใส่ลม เสร็จแล้วครับคุณลุง ทั้งหมดก็150 บาทครับ เฮ้ย ทำไมแพงจังอ่ะ ที่อื่นล้างแค่80 บาทเองนะ อ้าวนั่นมันก็ร้านอื่นไงลุง ร้านนี้ป้ายเขาก็เขียนอยู่150 บาท เฮ้ย ไม่จ่ายเว้ย แค่ล้างรถโง่ๆแค่นี้ต้อง150เลยเหรอ ไปดู เดี๋ยวกูจะไปฟ้องพี่หนุ่มกัญชัย เอ้าแล้วลุงพูดงี้ได้ไงอะร้านนี้ไม่ได้ใช้ของห่วยๆนะเว้ยลุง ผมเล่าให้ฟัง เครื่องปั๊มน้ำแรงดันสูงราคา120,000เครื่องฉีดโฟมปั๊มลมอีก57,000ส่วนค่าเครื่องดูดฝุ่นนั้นก็23,000แต่จะค่าน้ำค่าไฟค่าสถานที่เฉลี่ยเดือนละ35,000และยังไม่รวมค่าแปรงค่าน้ำยาค่าดูนนี่นั่นอีกประมาณตกเดือนละ 5,000 บาท ค่าจ้างพวกผมรวมๆกันก็ตกวันละ 3,500ลุงคิดว่า150 บาทนี้มันสมเหตุสมผลไหมครับ โอ้ย กูคิดตามไม่ทันเลยอ่ะ อ่ะแต่จ่ายก็จ่ายไว้ ขอบคุณครับคุณลุง ขอบคุณที่ใช้บริการ หวังว่ารอบหน้าเจอกันใหม่นะครับ ไหนลอง โอ้ครับเฮีย ผู้กำกับมาเป็นเจ้าของร้านเองเลยเหรอ โอเค ขอบคุณมากนะวันนี้ ขอบคุณครับ ครับถ้าไม่อยากประหยัดอ่ะ ได้ครับ จดค่าใช้จ่าย ค่าแรงรางรถ500แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆก็รวมกัน100 กว่าบาท ว่าไงน้องรัก กลับดึกจังวะ ก็รอรถเมย์โอ้โหนี่รองเท้าคู่ใหม่เลยเหรอวะเนี่ย เออทำไม คนอย่างสายฟ้าทำไมจะหาไม่ได้ ไง สวยปะ มึงไปหลอกคนไข้แก่ๆเขาซื้อให้แล้วดิถ้าลูกหลานเขารู้นะเดี๋ยวเขาก็ไม่จ้างมึงมาดูแลที่บ้านต่อ โอ้มึงหยุดบ่นดิ ฮะ ไอ้สายลม คือถ้ามึงหาเงินแบบตรงไปตรงมาเนี่ย เราจะมีปัญญาที่ไหนไปจ่ายหนี้ เดือนที่แล้วอ่ะ ก็เกือบจ่ายไม่ทันหวิดโดนกระทืบ ก็นี่ไง กูก็รับจ็อบทำงานพิเศษอยู่นี่ไง หิววะมีอะไรกินมั่ง ข้าวต้มกับไข่เจียวอ่ะ แต่กูขอบอกนะ กูเพิ่งได้ข้าวสารจากบ้านคนไข้มา ข้าวสารบ้านเขามึงก็เอามาด้วยเหรอเนี่ย กูไม่ได้ขโมยเขาให้กูมา อ๋อนึกว่าขโมยแม้กระทั่งข้าวสาร ใช่กูขโมยมาหนึ่ง อะไรอ่ะ กินวะ มึงเชื่อกู มึงอ่ะ ไม่ต้องไปรับจ็อบพิเศษหรอก ไปตั้งใจเรียนให้หลุดทุนก็พอ แล้วพอมึงเรียนจบนะ หางานได้ดีๆ แล้วมึงก็จะได้รวยๆ ความฝันของกูคืออะไรรู้ป่ะ ว่า กูจะเกาะมึงแดก ความฝันมึง กูยอมรับจ็อบทำงานจนตายเลยอะ มึงไม่ต้องกินแล้วไข่เจียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มือไวขึ้นเยอะนะ ให้แล้วให้เลยดิ มึงว่ากูทำตกดีไหม เฮ้ยยิงไม่ค่อยมีกินโย ได้เรียนโรงเรียนที่ดีเพราะว่าได้ทุน เสื้อผ้าก็จะดูเหลืองกว่าคนอื่นเขาเอาเป็นเสื้อเก่า เฮ้ยสายลม เอ้าออโต้กูได้มาแล้ว ได้อะไรวะ นี่ไงมึงดูดิ เฮ้ย นี่มึงได้บัตรวงที่มึงอยากได้มาแล้วเหรอ เออดิวะ มึงแล้วมึงดูนี่ ไม่ใช่บัตรธรรมดานะเว้ย แม่งเป็นบัตร VIP VIP ด้วย เออกูจะได้ถ่ายรูปกับเมมเบอร์ด้วยนะเว้ย เดี๋ยวนะ บัตร VIP มันเกือบ10,000เลยไม่ใช่เหรอ แล้วนี่มึงไปขโมยเงินใครมาซื้อเนี่ย ขโมยเชี่ยอะไรก็เงินเก็บกูดิ น้องนุ่นนี่เมนกูก็จะแกนแล้วอ่ะ กูก็เลยจะไปส่งลาน้องเขาซะหน่อย นี่ถ้าแม่มึงรู้นะว่าซื้อบัตรราคาเกือบ10,000เนี่ยจะมาบ่นกับกูอีกแน่ๆเลย เฮ้ย มึงก็อย่าบอกแม่กูดิอ่าเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงมื้อหนึงโอเคปะ
นี่มึงติดสินบนกูเหรอเริ่มติดตั้งแต่คนรวยแล้วนะ ธรรมดา คนมันมีก็ต้องขอซะหน่อย มีขี้เลย ไปเดี๋ยวกูพาไปเลี้ยงข้าว รอนานปะ โอ้โหพวกมึงจะมากัน นั่งรอจนตูดเน่าหมดแล้วเนี่ย ว่ามึงก็เน่าเหมือนกันนะเนี่ยอาบน้ำก่อนไหม อยากแดกน้ำปั่นก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำอะเหนื่อยชิบหายซ้อมมาตี 5ไม่ได้พักเลย พาไปแดกเลยปะ ไปดิ โอ้ยแถวยาวจังอ่ะ เหนื่อยเนี่ย หิวน้ แบบนึงก็ได้กินเหล้า ำหิวน้ นี่ไงแค่แล้ว ำเอ้ย เริ่มต้นแล้วนะ เด็กเร็วเริ่มต้นแล้วนะ เริ่มต้นแล้วนะ แดงมะนาวครับ บูฮาวายครับ ผมเอาปิโป้ยาคูนูเทลล่าชานมไข่มุกกล้วยสุกๆไข่ดิบๆครับ มึงสั่งดีๆดิพวกแม่งใส่ไงวะ ใหญ่จนไม่มีใครสั่งใครสอนเลยหรือไงวะ ใหญ่ไม่ใหญ่พ่อมันกำลังสมัครสอสอ่ะมึงกล้าสอนมันปะล่ะ กูจัดแม่ง เอ้ยใจเย็น พ่อมันสนิทกับพอมึงทำอะไรไป มึงโดนลิฟต์ทุนขึ้นมา มึงตัดอนาคตตัวเองนะเว้ย โอ้เชี่ย กินอะไรอะ ไม่ลงไอ้เหี้ย ทีนี้กูขอ ไม่ ทีนี้มันใหญ่กูขอได้ปะ ร้านแม่กู ร้านแม่มึงแต่แม่มึงก็ให้กูกินแบ่ง ก็พันร้านแม่กู โอ้ยแค่กันเป็นเด็กไม่ได้พวกมึงนี่ แฮมเลยดิ สบายชิ้นนี้มันน่ากินอ่ะ โอ้ก็ใหญ่มีกิน เอาเอ้ยใส่ลมเดือนนี้มึงช็อตอีกแล้วเหรอ่ะ เปล่าแค่ใกล้ถึงวันจ่ายหนี้อ่ะกูเลยอยากเซฟเงินเอาไว้เฉยอีกอย่างหนึงกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ ทำไม แม่กูบอกให้กูดูแลมึงเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นไม่ได้ ทำอะไรเนี่ย ฮัลโหลครับแม่ไอ้สายลมมากินข้าวไข่เจียวอีกแล้วอะแม่เอ่อผมขอน่องไก่เพิ่มอีก2 ชิ้นแล้วกันเอ้ยไม่เอาแม่งั้นเอาเป็น4 ชิ้นเลย เอามาเผื่อหนูได้วย ไม่ต้องเกรงใจ ขอบคุณครับแม่ครับสวัสดีครับ จบ อ้าว แม่ สวัสดีค่ะ แม่เปิดร้านในนี้ ลูกก็เลยได้ลิขิตเรียน พิเศษสูตรเด็ดเป้า แถมแกงจืดเต้าหู้หมูสับแบบเบิ่มๆเลยนะ คุณนะครับเกรงใจมากเลยครับ ช่วยแม่ ไม่เป็นไร ถือว่าตอบแทนที่สายลมอ่ะช่วยแม่ดูแลไอ้หนูเนี่ยติวให้มันหน่อย แม่กลัวเกรดมันตก จนไม่ได้ทุนเนี่ย บางทีตี 4นะ แม่เดินลงมายังเห็นมันเต้นเพลงไอดอลอยู่เลย แม่ไปได้แล้วแม่ไปได้แล้ว แม่อยาก นู่นแม่ดูดิกลับไปดูลูกค้า งั้นแม่ไปขายของก่อนนะ ไปครับ จะเก็บของที่แม่ ได้แม่ บรรดาเด็กทุนทั้งนั้นเลย ครับ 3 ไป คน ดู นี้ ลูกค้าเนาะครับขอบคุณครับ ทุนพนักงานในโรงเรียน มันเป็นเพลงอะไรอ่ะว่ามันเต้น ทุนเรียนดี น่าจะเล่นคิวอยู่นะครับ ระดับเอวเกิดอะไรขึ้นวะ มีอะไรกูช่วยปะ เอ้ยไม่มีอะไรกูไม่ใจเรียกเฉยเดี๋ยวกูไปหาหัวก่อน กูด้วยปะ ไม่เป็นไรกูไม่ใจเรียกแป๊บเดียว มึงไม่กินแล้วเหรอ เดี๋ยวก็มากิน แปลก ว่าแปลก เออ ๆปกติมันไม่เคยทิ้งข้าวนะ นั่นดิ ไก่ยังไม่ทันหมดชิ้นเลย คนนี้ไปแกล้งแน่เลยอ่ะ เฮ้ย มึงรู้อะไรไหมอะไรที่เจ็บกว่าสาวทิ้งจนเสียศูนย์อะก็รายงานกูได้ศูนย์ไงไอ้เฮีย
นี่รายงานพวกมึงมีปัญหาเหรอ ไพโรจน์บอกว่ากลุ่มพวกกูอ่ะเหมือนก๊อปกลุ่มพวกมึงมาไงมันก็เลยให้ศูนย์ เฮ้ย แต่กูก็แก้มันไม่เหมือนกันมากแล้วนะ ที่เหมือนมากเฮียอะไรอ่ะเอ้ยเพื่อนใจเย็นโชคดีอ่ะที่กูไปต่อรองกับไพโรจน์มาได้เขาก็เลยให้แก้ใหม่อีกรอบนึง กูขอโทษนะ เดี๋ยวกู ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณมึงมากอะที่มึงแก้ให้พวกกูนะเว้ย แล้วกูก็เห็นเดินมาไกลอะกูเลยซื้อน้ำมาให้ กินให้ชื่นใจหน่อยดิเร็วเดินมาตั้งไกลเนี่ยนิดนึงเอามากินน้ำกูอยากตอบแทนมึงไหมไม่ใจเย็นดิเชี่ยปล่อยมันโดนอย่างนี้นะไอ้อะทำลายเลย ใช้กำลังพวกมันไปไม่ได้หรอก มึงฟังกูได้อ้วน ถ้าต่อไปเอาเงินกูไปแล้ว อย่าทำงานเหี้ยๆแบบนี้มาให้กูอีก เข้าใจปะ ที่หาเงินมาซื้อบัตรคอนก็เพราะอย่างนี้นี่เอง เจ็บไหมจ๊ะมา ก็รับจ้างเขาทำการบ้าน กินอีกกินหน่อย เดี๋ยวกินดิเปิดร้อนกินแล้ว กินดิเยอะๆกินเยอะๆเดี๋ยวคอแห้งเฮียน่าสงสารตัวคอนเสิร์ตเหรอแพงด้วยนี่หว่ากูว่าตั๋วเฮียเนี่ย ไม่คู่ควรกับมึงว่ะ เชี่ยยา ทำไมรักวงนี้มากเหรอฮะเอ้ย ไม่เป็นไร ถ้ามึงรักมากนะมึงก็คาบอย่างนี้ไว้ทั้งวัน แล้วกูจะไม่ฉีกเข้าใจปะโอเคปะคาบไปดิ พวกกูอ่ะไม่ฉีกหรอก แต่พวกกูเผาเว้ย ถ้ามึงปล่อยนะ กูฉีกแน่ไอ้สัตว์ นี่ครับจานเอามาให้อาจารย์ดูทำไมเนี่ยครับ เอ้า อันนี้มันทำลายร่างกายในโรงเรียนเลยนะอาจารย์ วัยกำลังห้าว ก็เล่นแรงเป็นปกติแบบนี้แหละ ฮอร์โมนอะยูโน่แปลว่าอาจารย์จะปล่อยออกไปอย่างนี้ครับใจเย็นๆ ยังไงเนี่ยอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาของพวกเธอ ถ้านักเรียนมีปัญหากันเนี่ย อาจารย์ต้องจัดการอยู่แล้ว มาถึงยังเคเข้ามาเลย อาจารย์เรียกผมมามีอะไรป่ะครับ ก็สายลมเอาไว้ถ่ายคลิป ที่พวกเธอเนี่ยไปเล่นกับออโต้ที่โรงยิม ที่หลังจะเล่นอะไรกันเนี่ย ก็อาจจะพอดีสิ เนี่ยทำให้ทุกคนเข้าใจผิดเลย ขอโทษด้วยครับอาจารย์พอดีผมแค่หยอกล้อกับเพื่อนเล่นๆนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนเดือดร้อน อาจารย์ก็เลวนะครับ เห็นไหมแค่แย่กันเล่น เด็กสมัยนี้ก็จะแฉท่าเดียว ก็ต้องทำตัวทุกอย่างเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเนาะ เข้าใจ ป ไหม กป้องหน้าที่ อย่าไปโกรธเพื่อนอะไรเขาเลยครับเขาอาจจะแค่เข้าใจผิดนะฮะ คลิปแบบนี้ต้องลงโซเชียลให้ประชาธิปไตย ยังจิตใจดีอีกด้วย แต่ไม่ได้หรอก ไอ
ในฐานะที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยต้องจัดการ สายลม ลบคลิปซะ ฮะ คือเดี๋ยวมีคนเห็นเนี่ย จะเข้าใจผิดกันหมด โรงเรียนก็จะเสียชื่อเสียงไปด้วย รีบลบออกไปเลย นี่เธอจะลบดีๆ หรือว่าจะให้อาจารย์หักคะแนนเธอ ไหน ลบยัง ตัดสิน แค่ ใจ นั้นน่ะ ผิดแหละที่ฟ้องอาจารย์อะลูก งั้นก็ถือว่า วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ ขอบใจมากที่ให้ความร่วมมืออะจับมือกันลูกผู้ชายอ่ะ เข้าใจผิดกันก็คืนดีกันซะ ได้สิครับอาจารย์ เพื่อนกัน กูถามจริงนะ ที่ไงไปฟ้องอาจารย์ไว้ คิดผิดอะมีหน้าฟ้องเลย อยากเป็นพระเอกมากเลย น่าจะโพสต์เลย จะเป็นนางเอกวะล่ะ อืม มึงคิดว่ามึงเรียนที่หนึ่งได้แล้วมึงจะห้าวได้อะมึงอย่าลืมไปนะเว้ย ทุนที่มึงเรียนอยู่ก็คือทุนที่พ่อกูบริจาคเรียนทั้งหมด โทษที กูอาจจะใจร้อนไปหน่อยนะไหนๆก็เรียนห้องเดียวกันแล้ว กูจะไม่เอาเรื่องมึงก็ได้ แต่กูมีข้อแม้อยู่อย่างกราบตีนกู โอ้โห เป็นพระเอกที่น่ากระทืบเหมือนกันนะอย่าง F4 เนี่ย ทำอย่างเหี้ยอะไรนะ คุณครูครับเดี๋ยวผมช่วยถือไหมครับ อ๋อ ขอบใจจ้ะแหมเธอเนี่ย เรียนเก่งแล้วยังมีน้ำใจอีกด้วยนะ โอ๊ยไอ้เหี้ยเบาๆดิ โอ๊ย มึงนี่นะ เตือนพวกกูอย่าไปยุ่งกับพวกมันเนี่ยถ้าเสือกเสนอตัวไปทำรายงานให้มันอะไรวะ โอ้ยกูอยากได้ตังค์ไปซื้อตั๋วบัวะเชี่ยไม่มีคิดเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยเอ้ยใส่ลงกูขอโทษมึงด้วยนะเว้ยเชี่ยมึงมาสวยกว่ากูเลยอะ ไม่เป็นไรหรอก กูก็เกลียดแม่งเหมือนกัน เอาไงอ่ะอยากกระทืบแม่งเลยปะ เฮ้ยแค่นี้อาจารย์แทบจะกราบมันอยู่แล้วมันไปกระทืบมันมึงโดนไล่ออกแน่เดี๋ยวกูทำรายงานให้แม่งไปจะได้จบเบาๆดิไอ้เหี้ย ฟังคุณมันเป็นมึงวะ กูคือแม่งเบา มีมามุงดูอะไรอีกแล้วเนี่ย ก็มาดูแกตอนวาดรูปไง สงสัยโดนแกตก หิวแล้วอะไปหาอะไรกินไหม ไปดิ ถ้าแกเลี้ยงนะ แหนลูกเจ้าของโรงพยาบาลยังต้องให้เราเลี้ยงอีกเหรอะ แล้วลูกเจ้าของอสังหา
ไม่มีเงินเลี้ยงหรอไง วีดิ ร้านเดิมไหม แหมหวานกันไม่เกรงใจสื่อเลยนะคะสมละที่เป็นคู่จิ้นของโรงเรียนทำไมไม่คบกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยวะ มึงดูสภาพคุณหนูเขา วันวาดรูปก็ไม่สนใจเลยแหละใส่คุบไปก็ประสาทแตกตายดีวะ เขาเรียกว่าโฟกัสเว้ยกั้ง โอ้โห ถ้ามึงจะจิ้นไงขนาดนี้นะพวกกูก็เขินแย่ดิครับ แล้วพวกมึงจะไปกินอะไรกันวะพวกกูไปด้วยดิ เสียใจด้วยวะกูมีอย่างอื่นให้มึงทำเรื่องไอ้สายลูก ยังไม่แล้ว เฮ้ยเชี่ยใครวะ เชี่ยเอาน้ำสาดมาจากตึกเลยเหรอวะ แม่งโคตรเหมือนฉากโดนบูลลี่ในเมย์ญี่ปุ่นเลย อาจจะแค่บังเอิญเทลงมาพอดีมั้ง ใช่เหรอ ไม่มีหรอกสิคิดมากเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยนี่เป็นไรปะวะ เจ็บปะเนี่ย ไม่เป็นไร ใครทำวะ เฮ้ยย่ามือชี้กูหายไปไหนวะ เชี่ยต้องเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอวะ สัตว์ทำอะไรเพื่อนกูวะ กูทำอะไร มึงอย่าตอแหลมึงตัดขาก็ยีเพื่อนกู ชี้กระยาเพื่อนกูโดนฉีกขาด ถ้ามึงจะทำเหี้ยอะไรก็ทำต่อหน้าดิวะ อย่าทำรับหลังดิ มึงมีหลักฐานนะ ตึงมาก แถวนี้มันเถื่อนนะไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ทำใจหน่อยนะเพื่อน อยากเข้าก่อนดิ ไม่ได้อะชี้ของภูวิชัยต้องส่งบ่ายนี้แล้วต้องรีบอ่านก่อนไอ้เหี้ยกังหันแม่งกรีดชี้กูหมดเลยเนี่ย กูช่วยมึงปั่นแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว เฮ้ยพวกมึงนี่นะแตกซะแผน รักกันดีเนาะน่ารักจัง ตอนกูบ้างดิ แตกเองดิ สป กู อร์ต ก็ช่วยมันปั่นอยู่นี่ไง อะอะไรของมึงวะ พวกกูอยากนั่งตรงนี้ว่ะลุกไปดิ โต๊ะเนี้ยมีชื่อพ่อมึงไงวะ มีชื่อพ่อมันแปะอยู่ นี่นะโต๊ะอื่นก็มีเยอะแยะมึงก็ไปนั่งที่อื่นดิ ก็พวกกูจะนั่งตรงเนี้ย มีอะไรปะมีดิวะ อยากซัดหน้าคนสันดานที่เหี้ยพวกมึงมานานแล้วสัตว์ เฮ้ยไปเถอะนี่ได้เพื่อนปั่นงานอ่ะเสียเวลา ของ เ
เร็วดิ ของเยอะรอแป๊บนึงดิ ถ้ากูไม่ถือข้าวกับนาวไปนะแม่งแดกข้าวผ่านทูบได้ไอ้เหี้ย แค่คิดก็โมโหแล้วอ่ะเมื่อเที่ยงมึงไม่น่าไปยอมแม่งเลยแม่งก็ได้ใจ เออ นี้กูก็นั่งเสียวตลาดทั้งวันเลยเฮียกลัวแม่งจะมาเล่นเราอีก โอ้ย สัตว์แน่จริงก็ลงมาดิวะ อายุไม่ถึง18ขับรถได้ไงวะ เออ พอมึงเส้นใหญ่ซะขนาดนั้น กูว่าถ้าแม่งขี่เฮลิคอปเตอร์อะกูยังไม่แปลกใจเลย ไอ้เชี่ยแล้วต้องโดนอย่างนี้จนจบม .6 เลยเหรอวะ กูไปทำประกันชีวิตไปก่อนดีกว่าไหม ไม่ต้องหรอกพวกเรานิ่งๆไปเดี๋ยวแม่งก็เบื่อเอง เอาวะ งั้นกูไปทำงานก่อนนะเจอกัน ไอ้เชี่ยแม่งมีข้างเดียวไปหาแม่งอีกข้าง ขอโทษครับ ผมขอรองเท้าผมคืนได้ไหมครับ นั่นไง กูเจออีกข้างแล้ว เดี๋ยวล้างรถแล้วเจอกันแน่เลยอ่ะ ว่าแหละ นึกว่าใคร เพื่อนสายลมนี่เอง มีเฮียอะไร พูดดีๆเลยครับ ผมเป็นลูกค้ามาล้างรถ จะล้างดีๆหรือจะให้กูคอมเพลนกับเฮียเจ้าของร้าน มึงจำไว้นะ ที่เนี่ยมีคนอยู่สองประเภท คนแบบแรกคือเจ้าของรถแบบกู และแบบที่สองเนี่ย คือคนล้างรถอย่างมึงฝากด้วยนะครับ คนล้างรถ ล้างดีขนาดเนี้ย เป็นกูคงไม่เรียนดีกว่าป่ะ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ผมขอตัวนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยว บัตรเครดิตที่กูวางไว้ในรถอยู่ไหน กูไม่ได้เอาไป มึงไม่เอาไปแล้วใครเอาไป กูไม่ได้เอาไปมึงลองไปหาดูก่อน ก็มันไม่มีอะมึงดูดิ ขอโทษนะครับ คุณลูกค้ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ คือพอดีว่าผมวางบัตรไว้ในรถนะเฮีย แล้วผมก็มาล้างรถ แล้วตอนผมมารับรถ บัตรมันก็หายไป ก็ไม่รู้ว่าลูกจ้างเฮียเป็นคนขโมยไปหรือเปล่า คือผมไม่ได้เอาไปจริงๆเฮีย ไม่เชื่อเฮียลองไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้ครับ กล้องวงจรปิดมาแต่ข้างนอก แล้วในรถจะรู้ได้ไงว่ามึงหยิบไปอ่ะ มันมีกล้องไหมเนาะมันใช่ได้คิดวะ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ คุณลูกค้าสักครู่นะครับเดี๋ยวลงมาดูนิดเฮียผมไม่ได้เอาไปจริงๆ มึงจำไว้นะ ที่เนี่ยมีคนอยู่สองประเภท ตอนสอดอะสิ คุยอะสิ คนแบบแรกคือเจ้าของรถแบบกู และแบบที่สองเนี่ย คือคนล้างรถอย่างกู เร็วได้ใจจริงๆพระเอกของเรา คุณลูกค้าครับไม่มีจริงๆครับ เฮียลองหาได้ดีครับ หรือว่าบางทีเนี่ย คุณลูกค้าจะลองดูในกระเป๋ากางเกงไหมครับ อาจจะลืมไหมก็ เอ ได้นะ อ แต่ว่ารู้ทัน บังเจอคนแบบนี้ มีไหมครับ อุ๊ปส์ อ๋อโอเคแสดงว่าคุณลูกค้าลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงถ้างั้นไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนอะฝากดูแลคุณลูกค้าด้วยครับใส่ลง ได้ครับเฮีย ครับ
จำเอาไว้นะว่าคนที่เนี่ย มันมีอยู่2ประเภท แบบแรกเนี่ย คือคนฉลาด ส่วนแบบที่2เนี่ย คนโง่ คือคนที่คิดว่าตัวเองฉลาด งั้น ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับคุณลูกค้าลันลาลันลาลันลาว้าว พ่อเราเคยบอกนะ ถ้าจะเลี้ยงหมาให้เชื่องเนี่ยก็ต้องกล้าตีสั่งสอนมัน เฮ้ยต้องเล่นกูอ่ะก็เล่นแค่กูดิ มาแล้วเหรย่าสวัสดีครับ จ้า คิดถึงย่าจัง กับข้าวเสร็จพอดีเลย อู้ กินเลยลูก ได้ครับ นี่ของเราทั้งนั้น เดี๋ยวผมตักข้าวให้ฮะแล้วนี่พ่อไปไหนครับย่า ทำงานอยู่ห้องประชุมมาลูกเอ้ย เห็นว่าพักนี้ จะลงสส ซุปเป่าฮื้อนี่กั้งกินกี่ทีก็อร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับนึกถึงตอนเด็กๆเลยครับแม่ชอบทำให้กินบ่อยครับย่า แม่แล้วก็เอาสูตรมาจากย่านี่แหละ เริ่มทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับข่าวถัดไปนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเมื่อประธานอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังอย่างคุณก้องเกียรติสุขประเสริฐนั้นนะคะ ได้ตัดสินใจค่ะลงสมัครสสเพื่ออาสา นี่สงสัยต้องไปถ่ายรูปใหม่แล้วมั้ง เอาละค่ะเดี๋ยว ในรูปหน้าโทรมเชียว จากทางบ้านนะคะซึ่งกำลังเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ค่ะมาดูกันค่ะ ไหนย่าบอกว่าพ่อมีประชุมไงครับ พอดีพ่อหิวข้าวนะ ก็เลยขอพักเบรกมากินข้าวแป๊บหนึ่ง ปักให้ครับ แล้วที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างกั้ง เพื่อนกั้งเห็นพ่อลงสสมั้งครับ ก็เลยยุกั้งให้ไปสมัครเป็นประธานนักเรียนดูอะครับ น่าจะให้เดินตามรอยพ่อเลยครับ ย่าว่าก็ดีนะ พ่อเป็นสส ลูกชายเป็นประธานนักเรียน โอ้โห ทีนี้ หน้าบานเลยย่าคุยไปทั้งซอยได้เลย ก็เท่ดีนะครับย่า แต่พ่อว่าไม่ดีหรอกนะ ทำงานแบบนี้มันไม่ง่ายหรอกนะกั้ง วันไหนจะต้องประชุมต้องรับมือกับคนนั้นคนนี้ กั้งไม่อยากทำหรอกเชื่อพ่อสิ ครับ วัยนี้นะ อย่าหาเรื่องเครียดให้ตัวเองเลย ไปโรงเรียนเล่นสนุกกับเพื่อน กลับมากินข้าวให้อร่อย แล้วก็นอนสบายๆ แบบนี้พ่อว่าเหมาะกับกั้งมากกว่านะกินนี่สิ มานั่งเป็นพระเอก MV อะไรตรงนี้ มาไงวะเนี่ย ก็พ่อฉันมาคุยงานกับพ่อแกไง เห็นว่าพ่อแกจะบริจาคเงินให้โรงพยาบาลพ่อฉัน จะได้โปรโมทด้วย มากี่ทีก็ชอบสวนบ้านแกวะ อยากมีบ้านแบบนี้บ้างจัง แล้วมันจะชอบเลย เราชอบคอนโดแกตรงทองหล่อมากกว่าอีก มันเทียบกันไม่ได้ดิ คอนโดฉันไม่มีที่ให้หมาวิ่งเล่นแบบนี้อ่ะ ฉันน่ะโคตรอยากปล่อยอายุยี่วิ่งเล่นในสวนแบบนี้ได้บ้าง เขาบอกว่า ถ้าหมามันไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันจะโคตรดื้อ และอายุยี่ของฉันมันดื้อมาก ไม่รู้จะทำไงแล้ว
พ่อเราเคยบอกนะ ถ้าจะเลี้ยงหมาให้เชื่องเนี่ยก็ต้องกล้าตีสั่งสอนมัน แต่เขาว่าถ้ายิ่งตีมันจะยิ่งก้าวร้าวนะ เมื่อก่อนเราก็คิดแบบนั้นนะ แต่โตมาเพิ่งจะเข้าใจว่าหมาบางตัวใช้ไม้อ่อนสอนได้ หมาบางตัวต้องกำลาบมัน ให้รู้ว่าใครคือจ่าฝูงไม่งั้นมันจะยิ่งไล่ใจ อันนี้กำลังพูดถึงตัวเองหรือ ทำ เปล่า ไมฟังดูเหมือนแกไม่ได้พูดเรื่องหมาเลยวะ ขณะที่กำลังคิดถึงเรื่องคนอื่นจริงๆก็คือเป็นการด่าตัวเองอ้อมๆอยู่นะ โรโต้ว่าไงวะ เฮ้ยสายลมมึงมาหากูที่หอประชุมกันหน่อยดิ นี่เป็นไรวะเนี่ย เสียงแปลก มาเถอะหน้ามึงแป๊บเดียว ๆ มาเป็นกับดักมึงไงกระหังจะเล่นมึง มึงปากโป้งเหรอไอ้เหี้ยอ้วนฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยทำเหี้ยอะไรวะไอ้ออโต้ โทษทีว่ะเพื่อน พวกกูก็ไม่ได้อยากใช้ความรุนแรงนะ แต่ไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยเสือกเอาแผนไม่บอกมึงไง ถ้ามึงยอมมาลงยิ้มตั้งแต่แรกดีๆก็จบแล้ว ปล่อยกูดิวะไอ้เหี้ย ถ้าเพื่อนกูเป็นอะไรไปนะกูเอาพวกมึงตายแน่สัตว์ ไปถ้ามึงเล่นกูอ่ะมึงก็เล่นแค่กูดิ เพื่อนกูเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วยอ่ะ ใจเย็น ที่กูขังเพื่อนมึงไว้อะก็เพราะไม่ให้เพื่อนมึงยุ่งกับธุระเราสองคนไง ธุระเหี้ยอะไร เอาเป็นว่า กูจะให้โอกาสมึงอีกรอบหนึงกูพร้อมจบเรื่องทั้งหมด ถ้ามึงกราดตีมึงกูแต่กราดธรรมดาคงไม่พอว่ะกูว่ามึงคงต้องถอดเสื้อ แล้วกราบกูงามมึงคิดดีๆนะเว้ยว่ามึงจะจบเรื่องตอนนี้หรือมึงจะให้กูเล่นมึงจบม .6 เอ้ารออะไรอ่ะมึงจะให้กูถอดกางเกงด้วยอ่ะ ทหารอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวตำรวจกูผิดเอง เฮ้ยมึงมันนี่ดิไอ้เหี้ยอ้วนอย่าขวางนะ กูขอโทษไม่ได้อย่าทำแบบนี้กับเพื่อนกูเลย ให้กูกราบแทนมันก็ได้ดิอย่าทำเฮ้ยไม่เอาออโต้ออโต้ไม่เอาให้กูถอดเสื้อมานี่ไม่เอานะอย่า เล่นกัน กูประ ดี ทับ เนาะ ใจมากเลยว่ะ เล่นให้รู้สึกหมั่นไส้มาก เอาเป็นว่ากูก็ไม่ใช่คนใจ ๆอยาก ร้าย จะ อะไร ตะบัน นะ หน้าคุณกังหันสักทีหนึ่ง กูขอตั้งกฎใหม่อะไรมึงไอ้สายลมจูเป็นเหี้ยอ้วนเนี่ยแล้วกูจะยกโทษให้หมด จูบกับมึงเลยจบ สักทีสิ อันนี้มาดิ เฮ้ย กูขอจูบแบบหวานเจี๊ยบเลยนะเว้ย พอดีว่ากูจะเอาไปลงติ๊กต็อกว่ะ เอาดิ ต้องดันหูไอ้เหี้ยนี่เข้าไปหามึงอะฮะ นี่ละสัตว์
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ว่านอนสอนง่ายแบบนี้ดิ ถึงน่ารัก อยากเป็นไวรัลก็จูบกับเขาไปเลย จูบกับคุณกังหันเลย สะใจสะใจอ่ะไวรัลลงติ๊กต็อกไปเลยสักทีสักทีต้องอย่างงี้มาต้นข้าวเวอร์ชันวายจ้ะไม่ใช่ต้นข้าวกอหญ้าต้นข้าว เฮ้ย ยืมเงินกูซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ไหม ได้ข่าวว่าไม่มีปัญญาซ่อมนี่ เมนบอร์ดน่าจะพังอ่ะ เปลี่ยนทีก็3-4 พันเลยอ่ะ มันต้องจ่ายหนี้พวกนี้แล้วด้วยนะ สนใจจะมาเป็นพี่ติวให้กังหันไหมคิดชั่วโมงเท่าไหร่เดี๋ยวฉันเพิ่มให้3 เท่า เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย ก้างโค้งไอ้ก้างโค้ง อ่ะโอเค ก็เปิดตัวด้วยความแบบมันมีความอยากตะบันหน้าเนาะอยากตะบันหน้าคุณกังหันอยู่พอสมควรเหมือนกันก็ต้องบอกว่าน้องๆเขาเล่นดีนะก็เรียกมีความแบบว่ามันมีความแบบหงุดหงิดหมั่นไส้กดดันรู้สึกหูตึงเครียดตั้งแต่ EP 1เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการผู้กำกับต้องชมว่าพี่ผู้กำกับพี่ประดุงเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะดึงอารมณ์บางอย่างมาให้สู่เราหมั่นไส้เราหงุดหงิดเราโมโหเราไม่ชอบการกดขี่กดทับแบบนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นอะไรหลายอย่างที่มันสะท้อนความเป็นสังคมเหมือนกันนะว่าคนที่คิดว่าตัวเองมีเงินมากกว่ามีอำนาจมากกว่าทำตัวอยู่เหนือสังคมมากกว่าแล้วกดคนอื่นที่ต่ำกว่าจริงๆคนแบบนี้ดูน่าสงสารเขานะฮะเหมือนกับว่าคนแบบนี้เหมือนกับว่าบางทีเขาก็จะมีปมด้อยอะไรบางอย่างหรือความไม่พอใจบางอย่างซึ่งเราก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละว่ากังหันเหมือนจะมีปมกับที่บ้านอะไรบางอย่างคือพ่อไม่ได้ยอมรับพ่อไม่ได้เปิดพ่ออาจจะยอมรับเขาแต่พ่อคิดว่าเหมือนพ่อเหมือนไปดูถูกเขาอะว่าเขาทำไม่ได้เขาโง่เขาทำไม่ได้หรอกสิ่งที่เธอทนทำคืออยู่เฉยๆทำตัวแฮปปี้มีความสุขพอแล้วไม่ต้องสนใจการเรียนไม่ต้องทำอะไรเลยเรารู้สึกว่าเขาถูกมองแบบนั้นมันเลยเหมือนตัวเขาไม่เคยมีค่าในสายตาพ่อเลยเหมือนเป็นแค่เหมือนกับคนที่ต้องใช้ชีวิตไปวันๆให้พ่อไม่มีเรื่องด่างพร้อยไม่ต้องกระทบกระเทือนเรื่องอะไรของพ่อก็พออะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแล้วพ่อก็อาจจะเป็นคนที่ดูออกด้วยก็ได้ว่าถ้าลูกไปลงสมัครเป็นประธานนักเรียนถ้าลูกทำไม่เก่งจริงโดนล้อมาเสียชื่อถึงพ่ออีกก็ได้ซึ่งเขาก็เลยคิดว่าเซฟไม่ต้องอะไรอยู่เฉยๆทำตัวให้มีความสุขไปอย่าสร้างปัญหาก็พอเรารู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดูง่ายนะดูเป็นเบสิกมากๆแต่กลายว่าจริงๆแล้วมันกลายว่ามันไปทำให้เด็กมีปมด้อยอะไรบางอย่างในใจนะว่าเขาไม่เคยมีค่าเขาไม่เคยเป็นที่ต้องการในสายตาใครเขาไม่เคยแสดงศักยภาพของเขาได้โง่ก็โง่ไม่เรียนเก่งมันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่ทำให้เขาดูมีค่าที่สุดหรือแสดงออกที่สุดว่าตัวคนเขามีอำนาจตัวคนเขามีชื่อเสียงตัวตนเขามีอะไรหลายอย่างที่สามารถที่จะอยู่เหนือกว่าคนอื่นเนี่ยคือการเอาสิ่งนั้นไปกดคนอื่นไว้ให้คนอื่นดูต่ำกว่าตัวเองเอาสิ่งนั้นไปกดคนอื่นไว้ให้ตัวเองดูสูงขึ้นมาทำให้รู้สึกตัวเองมีค่าขึ้นมาถ้าเขาไม่อยู่ในสายตาพ่ออย่างน้อยเขารู้สึกว่าตัวเองมีค่าขึ้นมาได้ชดเชยอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าอยู่ต่อหน้าครอบครัวแล้วรู้สึกด้อยเหลือเกินแล้วว่าเนี่ยมันเป็นประเด็นที่มันเป็นจุดที่มันเป็นปมด้อยของตัวละครอย่างตัวกังหันทีเนี้ยพอมาเจอคนที่มีทัศนคติที่ดีอย่างตัวของสายลมเนี่ยเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์หลายๆอย่างหาเงินเลี้ยงดูตัวเองนะครับผมเป็นคนฉลาดด้วยเรียนเก่งด้วยมีความคิดด้วยเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่เด็กฉลาดที่เป็นเด็กเนิร์ดที่เป็นเด็กกิ๊กแต่เขาเป็นเด็กฉลาดที่ผ่านสังคมหรือผ่านประสบการณ์การทำงานหรือเอาตัวรอดมาเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะมีลูกล่อลูกชนบางอย่างซึ่งตัวกังหันเองเอาจริงๆอาจจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำเขารู้ว่าจะเอาตัวรอดยังไงไม่ได้ยอมทำตามทุกอย่างรู้ทั้งรู้ว่าจะโดนแกล้งก็รู้ทันนะครับผมว่าจะโดนแกล้งแล้วก็มีวิธีที่พลิกแพลงต่างๆออกไปทำให้มันเหมือนกับมันเป็นเรื่องราวใหม่ๆจนถึงขั้นที่ตัวของกังหันเองก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าสิ่งที่สายลมทำจะทำอะไรต่อไปเรารู้สึกว่ามันทำให้มันมาจากความปล่อยพริบของเขาประสบการณ์ของเขาจากการที่เขาทำงานมาหรือว่าเขาแบบใช้ชีวิตมาหรือดูแลตัวเองมาแต่ด้วยความฐานะที่มันต่างกันหรือยากจนตรงนี้มันทำให้ตัวเขามีหลายอย่างที่เทียบกับตัวของกังหันไม่ได้
เราพูดในบริบทถ้าซีรีส์นี้ไม่ใช่ซีรีส์วายซีรีส์นี้คงเป็นซีรีส์บูลลี่ที่มันแบบที่เราเห็นกันเป็นปกติซีรีส์บูลลี่ที่มันเหมือนกับว่าเป็นแค่การกดทับของสังคมที่อยากแสดงออกมาผ่านตัวซีรีส์เฉยๆที่เรารู้กันอยู่แล้วมันมีแบบนี้บางครั้งเราสงสารคนแบบนี้ก็จริงนะแต่ถ้าสมมติมันเกิดกับตัวเราเองบางทีก็เครียดเหมือนกันนะว่าเราจัดการกับคนแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าจัดการวิธีเดียวกับสายลมในเรื่องอาจจะไม่ได้เวิร์กก็ได้นะครับผมเราอาจจะต้องอยู่เฉยๆเขาก็แกล้งเราอาจจะต้องยอมไปก้มกราบเขาจริงๆก็ได้ในความเป็นจริงนะฮะในชีวิตเพื่อให้ทุกอย่างมันจบลงอะเพื่อให้คนแบบนี้รู้สึกมันมีความสุขรู้สึกมันมีได้ชัยชนะอะไรบางอย่างเราอาจจะต้องยอมบางอย่างเพื่อให้รู้สึกมันชัยชนะก็ได้แม้จะเสียศักดิ์ศรีเราแต่ถามว่าเราจะต้องใจร้ายกับตัวเองแบบนั้นไหมเราจะต้องทำร้ายตัวเองแบบนั้นไหมเราไม่รู้หรอกครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คงตอบไม่ได้ว่าถ้าเจออะไรจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าพี่แฮมคิดเองถ้าสมมติพี่เจอสถานการณ์แบบเนี้ยพี่อาจจะยอมก็ได้ถ้าไม่ยอมเราคงต้องเดินออกจากตรงนั้นแต่ด้วยคอนดิชันบางอย่างหรือเงื่อนไขบางอย่างถ้าเราจำกัดจริงๆว่าเราต้องอยู่ที่นี่ต่อไปเราออกจากที่นี่ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างเนี้ย3 คนเนี่ยต้องเก็บทุนไว้ต้องเอาทุนออกไม่ได้พ่อแม่จะเดือดร้อนถ้าออกไปเงี้ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่เขาต้องยอมตามเกมสิ่งที่คนอื่นเขาดีไซน์มาหรือสิ่งที่เขากดเราไว้แล้วว่านี่มันคือการเมืองบางอย่างในโรงเรียนนะฮะแล้วมันคือการเมืองบริบทใหญ่ที่เราเห็นในสังคมด้วยว่าทุกวันนี้จริงๆเราก็โดนกดทับทางอ้อมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเหมือนกันจากคนที่เป็นชนชั้นนำในสังคมนะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอมันอยู่ในรูปของซีรีส์วายมันมีความรักก่อตัวขึ้นเนี่ยบทมันก็สามารถจะเขียนออกไปได้เรารู้สึกว่ามีความคล้ายๆ F4 เนี่ยเป็นชายหญิงถูกไหมฮะอันนี้เป็นแค่ตัวละครชายที่เป็น BL มันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยอันนั้นคือกอย่านะฮะถูกไหมฮะอันนี้คือสายลมก็มีความผิวไหวพอๆกันนะฮะระหว่างกอย่ากับสายลมมัน2 เรื่องนี้มันจะมีความละไมคล้ายกันอยู่ที่ตัวละครเอกอย่างพระเอกของเราเนี่ยหรือตัวละครอย่างกังหันเนี่ยเปิดขึ้นมาด้วยความแบบโอ้โหเราเป็นแบบคนที่เป็นดูสูงสุดท็อปของโรงเรียนนะครับผมเป็นเหมือนกับทุกคนต้องเหมือนกับยอมเราต้องแคร์เราเพราะเราเนี่ยเป็นลูกที่เหมือนจะเป็นเจ้าของโรงเรียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมันทำให้มีความละไมคล้ายแล้วการที่เขาทำอย่างนี้บูลลี่ต้องการเอาชนะสุดท้ายเดี๋ยวเขาความอยากชนะของเขาเริ่มแพ้ใจเริ่มรู้สึกว่ามองคนนี้เปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นหรือเปล่ากับ EP ต่อไปซึ่งก็เห็นเขาว่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะก็จะมีความละไมคล้ายอยู่แต่แค่เป็นบริบทของวายซึ่งเราไม่คุ้นเคยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่ามันเลยทำให้มีวิธีการเขียนให้มีทางออกของตัวละครได้ดีขึ้นเพราะถ้าเป็นเรื่องชีวิตจริงมันคงเป็นอะไรที่กดดันมากๆเนาะที่ต้องเจออะไรแบบนี้แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเสนอทางออกให้ตัวละครว่าออกทางนี้สิมันอาจจะเป็นทางลงที่น่ารักแล้วทำให้คนดูรู้สึกว่าสนุกไปกับเรื่องราวของตัวละครได้อีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าด้วยความที่บทมันเป็นบทสมัยใหม่แล้วการที่คุณจะให้ตัวละครคนหนึ่งมาบูลลี่คนอื่นแล้วอยู่ดีๆความรักทำให้เขาเปลี่ยนไปเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพออันนี้ก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราจะได้เห็นบทเรียนสำคัญหรือบทเรียนครั้งใหญ่ของตัวละคร3 ตัวที่เป็นฝั่งของกังหันเหมือนกันนะครับผมฝั่งนั้นเขาก็จะมีเพื่อนของเขาเนาะเขามีเด็กแก๊งของเขาเหมือนกันก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาจะเผชิญมันจะเป็นยังไงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของกังหันนะครับผมหรือจะเป็นตัวกายนะครับผมหรือจะเป็นตัวของแม็กซ์เนี่ยไม่ใช่กายนาวาเพราะเขายังไม่พูดชื่อเลยในเรื่อง EP เนี่ยเรารู้สึกว่ากังหันนาวาแม็กซ์เนี่ย3 คนเนี่ยเขาต้องมีบทเรียนที่เขาต้องเจอแน่ๆเลยในซีรีส์เรื่องนี้แต่อาจจะแบบแม็กซ์กับนาวาจะไม่ได้เห็นเด่นชัดแต่รู้สึกว่าตัวของกังหันเองเนี่ยที่เป็นบทหลักเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดๆว่าเขาต้องเจอกับอะไรจากการที่เขาทำไม่ดีมาตลอดแล้วอยู่วันนึงจะกลับมาเป็นคนดีมันจะมีบทเรียนอะไรที่สั่งสอนเขาหรือให้เขารู้ไหมว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไปรู้สึกว่าอย่างน้อยการเป็นซีรีส์บูลลี่ในยุคนี้หรือซีรีส์ที่มันดูเป็นแบบอย่างเงี้ยในยุคเนี้ยมันคงต้องให้อะไรกับเรามากกว่าการที่แค่ว่าพระเอกจากคนที่ร้ายกลายเป็นดีเพราะความรักมันคงต้องให้ในแง่มุมอื่นอย่างเช่นการที่ว่าพระเอกมีความสำนึกผิดไหมรู้จักการขอโทษไหมเข้าใจคนอื่นมากขึ้นไหมเราว่าอย่างนั้นมากกว่าที่เราอยากเห็นนะในมุมของตัวละครของกังหันแต่เรื่องความรักเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเราไม่เคยเจอซีรีส์วายที่มันถูกบริบทแบบเหมือนกับคนที่ทะเลาะกันเราเคยเห็นมาแล้วถูกป่ะครับผมตีกันเราเคยเห็นมาแล้วรุ่นพี่รุ่นน้องเราเคยเห็นมาแล้วแต่อันนี้มันเหมือนกับความบูลลี่ความไม่พอใจความกันแกล้งกันในโรงเรียนความที่แบบว่าไม่ถูกกันมาก่อนแล้วดีก็มาชอบกันหรือดีกันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยหรือมีแต่ก็ไม่ได้เยอะในไทป์แบบนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์นึงที่มันได้เห็นเรื่องราวที่มันมุมใหม่ๆ
ของความรักในบริบทของ BL นะครับผมรู้สึกว่าก็ตื่นเต้นดีลุ้นดีแม้ EP 1ต้องยอมรับว่าทำออกมาได้ตึงเครียดมากๆไม่ได้ไม่ดีนะครับผมดีแต่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราดูซีรีส์วายอยู่ป่ะวันนี้มันเหมือนซีรีส์แบบมัธยมที่เป็นแบบกำลังเป็นแบบประเด็นทางสังคมหรือว่ากำลังเอาแบบเรื่องของสังคมเรื่องของการส่อเสียดเรื่องของการแบบว่าเอาประเด็นสังคมหรือเด็กที่ถูกทำร้ายมาเล่นอะไรเงี้ยมันดูเป็นซีรีส์จริงจังขึ้นมาทันทีนะครับผมแต่พอมาติดตอนท้ายด้วยคำที่แบบว่าได้จูบกันเนี่ยก็รู้สึกโอเคฉันคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้เอาอยู่นะครับผมเพราะว่ามีการเขาแบบตึงมาตลอดทั้ง EP อ่ะสุดท้ายจบด้วยกันแบบเนี้ยโดยการให้ตัวละครจูบกันมันเหมือนกับเฮ้ยอยู่ไม่ธรรมดาแสดงว่าการเขียนบทก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าสนใจเพราะถ้าปิดแบบนี้เนี่ยก็คือว่าเรียกคะแนนในใจได้พอสมควรเหมือนกันเลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆมันเป็นอะไรมันมีหลายๆแบบที่มันเกิดกว่าที่เราคาดไว้ทำให้เราอยากจะมีใจลุ้นต่อว่าเฮ้ยเวลาเขาจีบเขาจีบยังไงอะแล้วคนที่แบบว่าแบบห้าวๆแบบกังหันอย่างเงี้ยคนที่แบบว่ามันดูร้ายๆแบบกังหันเนี่ยมันจะพอมันเป็นคนที่บทจะรักคนหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบไหนเราอยากจะรู้ตรงนั้นว่ามันจะน่ารักขนาดไหนนะฮะแล้วคิดว่าเรื่องนี้มันคงไม่ได้แค่ประเด็นของความรักของ2คนหรอกมันคงมีประเด็นของคนรอบข้างพ่อแม่ความจนความรวยที่มันจะเข้ามาอีกเยอะๆเลยใน EP ต่อไปนะครับต้องรอดูเหมือนกันโอเคครับก็ถือว่าเปิดมา EP 1ด้วยแบบว่าอะไรที่มันดูแบบน่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นอีกมุมมองนึงที่รู้สึกว่าน่าติดตามแล้วก็ต้องชมนักแสดงนะครับทุกคนเลยรู้สึกแต่ละคนแต่มันเหมือนกับเป็นเด็กที่ผ่านการแสดงมาเยอะอ่ะแล้วก็แสดงออกมาแล้วมันรู้เลยว่าเขาเล่นได้แบบไหนเขามีความผ่านความเคี่ยวกรำกันมาอะไรเงี้ยแล้วเพิร์ดเขาก็ช่างเหมาะกับบทนี้นะมันมีความเป็นแบบแบดอยู่แล้วไงด้วยลุคของเพิร์ดเนาะมันเหมือนกับว่าถ้าไม่แบดก็เหมือนกับเป็นคนเขาสามารถจะเล่นได้2บทที่ชัดๆบทที่1คือเป็นผู้ชายที่เท่ๆคูลๆลุคแบบแมนเลยนะครับผมรู้สึกแบบว่าพูดอะไรเป็นคนจริงจังซื่อสัตย์จริงใจอะไรแบบเนี้ยมันเป็นบทที่เพิร์ดเล่นแล้วมันเหมาะมากๆกับอีกบทนึงที่เราไม่เคยเห็นเลยคือบทที่มันบทเด็กเขาจะเป็นผู้ชายที่ดูแบบถึงให้ดูดุดูแมนดูเท่ดูกล้าวแค่ไหนเขาก็จะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะครับผมซึ่งเรื่องเนี้ยมันจะต่างไปนิดนึงตรงที่ว่าเขาดูเป็นแบบจิตใจไม่ได้อ่อนโยนแต่แรกดูเป็นคนร้ายแต่แรกหลังสุดท้ายมันจะเริ่มค่อยๆบางอย่างที่จะเห็นในตัวอย่างคือค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังเหมาะกับตัวของเพิร์นนะคือเพิร์นเขาก็ยังเอาตัวละครตัวนี้เล่นออกมาได้ดีอะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าต้องชมเลยว่าน้องเล่นเก่งแล้วก็รู้สึกว่าเชื่อมากๆเชื่อจนรู้สึกเราอยากจะไปตะบันหน้าน้องเลยรู้สึกว่าแบบมันหมั่นไส้มันดูหงุดหงิดมันดูแบบน่าโมโหมากๆอะไรอย่างเงี้ยใครแล้วกันเนี่ยชิมอนเนี่ยเขาพราวอยู่แล้วเขาแพรวมากแล้วพอเขาเล่นเป็นบทแบบนี้มันดูเขามีเสน่ห์ขึ้นไปอีกในการที่เขามีความเป็นแบบเด็กฉลาดที่มีไหวพริบมีลูกล่อลูกชนอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าพอมันเป็นความเป็นชิมอนน่ะมันดูเหมือนกับคาแรคเตอร์ตัวนี้มันไม่จมมันมีมิติมันมีลูกเล่นกับตัวละครตัวนี้ยังสายลมนะฮะแต่ช่วงนี้ตัวละครชื่อสายลมเยอะมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงตอนนี้จะเริ่มสับสนและดูเยอะนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนการแสดงคนอื่นเดี๋ยวรอดูที่ตอนที่บทมันออกมาแล้วเราจะเริ่มเห็นการแสดงของแต่ละคนชัดมากขึ้นเราก็จะค่อยมาพูดถึงตัวละครตัวอื่นกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิด EP ที่ตอนแรกคิดว่ามันจะตึงอะไรขนาดนี้คิดว่ามันต้องไปลุ้นความหวานอะไร EP หน้าหรือเปล่าหรือ EP 3 EP 4หรือเปล่าแต่เขาก็ใส่มาเร็วเหมือนกันเลยคิดว่าใจโล่งแล้วไม่ต้องลุ้นแล้วคิดว่าเดี๋ยว EP หน้าจะเริ่มหวานจริงจังแล้วต้องชมพี่พดุงสมาจารเหมือนกันนะด้วยความที่พี่เขากำกับมาเราไม่เคยเห็นเขากำกับโทนแบบนี้มาก่อนที่มันดูมีความจริงจังประมาณนี้คือฟีลแบบนี้มันเหมือนเป็นภาพดีแล้วแบบพวกแบบที่เราค่ายเราคุ้นเคยว่าเขากำกับอะไรแบบเนี้ยแต่ความรู้สึกพอมันเป็นพี่พดุงสมาจารแล้วพอทำแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรอย่างนั้นมันเป็นเอลิเมนต์ใหม่ๆหรือลูกเล่นใหม่ๆที่เราได้เห็นจากการแบบพี่เขาถ่ายทำมันเปิดมาด้วยการตั้งคำถามเปิดมาด้วยการเล่าเรื่องเปิดมาด้วยความดาร์กของสังคมอย่างเงี้ยรู้สึกมันเป็นลูกเล่นที่เราไม่เคยเห็นพี่เขาใช้มุมนี้ในการถ่ายทอดกับซีรีส์วายไงแล้วพอเราเจอแบบนี้รู้สึกว่าว้าวเหมือนกันนะว่าถือว่าเป็นแบบอะไรหลายอย่างที่มุมกล้องการตัดต่อการเรียงซีนต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับน่าสนใจมากๆโอเคครับก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยู่ตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับผมหวังว่าจะเจอกันต่อในสัปดาห์หน้ากับเรื่องราวของหัวใจในสายลมครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย